เส้นทางนี้เรากำลังจะนำท่านไปสู่อุทยานแห่งชาติไซออนซึ่งเป็นอุทยานแห่งชาติที่มีชื่อเสียงในรัฐเนวาดาเมื่อเดินทางใกล้เข้าไปไซออน National Park จะเห็นนะครับว่ากิจการที่พักแคมปิ้งรวมตลอดทั้งร้านอาหารมีลักษณะคันทรีหรือแบบชนบทนั้นก็จะรองรับนักท่องเที่ยวไปตลอดทางเป็นชีวิตของอเมริกันในชนบทที่ควบคู่กับแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติการทำมาค้าขายของฝรั่งก็ไม่ได้ต่างจากไทยนะครับช่วงไหนที่มีประชาชนเดินทางมามากโดยเฉพาะในฤดูร้อนนั้นก็จะมีคนเปิดกิจการรองรับนักท่องเที่ยวก่อนที่จะเข้าสู่อุทยานแห่งชาติมองไกลๆไปเห็นเขาดูเหมือนจะเป็นเต็นท์หรือเป็นกระโจมเต็มไปหมดไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเป็นรีสอร์ทตามทางบางคนที่หลงไหลธรรมชาติมากๆก็จะต้องมานอนพักกันแถวนี้แล้วก็ชื่นชมกับธรรมชาติยามเช้าหรือยามเย็นที่อากาศจะเปลี่ยนแปลงแม้ว่าขณะนี้เป็นช่วงฤดูร้อนแต่ค่ำคืนก็จะเปลี่ยนเป็นอีกฤดูหนึ่งเลยทีเดียวนะครับท่านจะเห็นรีสอร์ทนะครับตั้งเรียงรายไปกลางกระโจมประหนึ่งดังเป็นกระโจมของมองโกเลียทีเดียวแต่ไม่ใช่นะครับนี่ลักษณะเป็นบ้านพักที่ทำขึ้นมารองรับนักท่องเที่ยวจำนวนมากที่มาไซออน National Park แน่นอนที่สุดนะครับการชมอุทยานแห่งชาติที่สวยงามที่มีลักษณะเป็นภูเขาสูงชันเช่นนี้ไม่มีทางเลยที่เราจะดูได้ทั้งหมดผมจึงใช้โดรนช่วยถ่ายทำในมุมสูงให้ท่านได้เห็นประกอบกับการถ่ายทำภาคพื้นดินเพื่อเพื่อนๆนะครับที่เป็นสมาชิกรายการท่องเที่ยวประชาธิปไตยไปกับสสสุนัยวันนี้ก็เช่นเดียวกันครับเราได้เก็บภาพมุมต่างๆจากเบื้องบนประกอบกับพื้นที่ข้างล่างยิ่งใกล้เข้าไปยิ่งเห็นความงดงามจากความสูงชันของภูเขาซึ่งเป็นเสน่ห์สำคัญที่สุดครับส่วนหนึ่งเรากำลังเก็บภาพจากในรถตามเส้นทางให้ท่านเห็นนะครับเรากำลังนำพาท่านไปสู่ความสวยงามที่สุดแห่งหนึ่งในสหรัฐอเมริกาการที่เราเข้าไปใกล้เช่นนี้ภาพลักษณ์ระยะไกลที่เห็นความเป็นเชิงชันของภูเขานั้นยิ่งเร่งเร้าใจว่าให้เราอยากถึงจุดนั้นไวๆแต่ยังไม่ถึงง่ายๆหรอกครับเพราะนั่นคือความลึกและจุดที่ไปสูงชันที่สุดที่เราจะพาท่านไปชมนะครับนี่เรากำลังจะเจอกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติของฝนดูท่าทางไม่ใช่เล่นๆซะแล้วล่ะครับสัญญาณของหาฝนที่เทกระหน่ำลงมาหลังเทือกเขานี้จะมาถึงเราเมื่อไหร่ประมาทไม่ได้เหมือนกันครับนี่คือฤดูกาลของอเมริกาในการเปลี่ยนฤดูกาลจะเกิดภาวะฝนตกอย่างนี้
อเมริกาแม้จะไม่มีฤดูฝนแต่ความเป็นจริงปลายฤดูและต้นฤดูของการเปลี่ยนฤดูนั้นฝนจะตกชะลงมาแล้วนั่นคือทุนของหิมะที่จะเกิดขึ้นบนขุนเขาหลังจากที่เข้าสู่ฤดูหนาวบ้านพวกนี้ทำเป็น Airbnb ลักษณะบ้านนะครับจะมีลักษณะเป็นบ้านพักที่เราเรียกว่าโฮมสเตย์แต่ในระบบใหม่ในสหรัฐอเมริกาขณะนี้มีบ้านเช่าที่จัดเป็นเครือข่ายแบบเดียวกับบริษัทซื้อขายที่เรารู้จัก Lazada ในเมืองไทยแต่ที่นี่เรียกว่า Airbnb เป็นเครือข่ายใหญ่และเรากำลังจะเข้าไปสู่จุดพักแรมของคืนนี้ด้วยยิ่งเข้าลึกความชันของหน้าผาก็ติดกับตัวเราเลยครับแต่วันนี้ความสวยงามเรากำลังจะแลกกับสิ่งที่เราจะต้องพบหรือไม่คือฝนขนาดใหญ่ในรัฐยูทาห์นะครับเราผ่านประตูทางเข้าของ Zion National Park แล้วตามภาพที่ผมให้ท่านเห็นนั้นจุดแรกที่เราต้องพักตรงนี้เพื่อจะชมบรรยากาศองค์ประกอบของ Zion National Park เพราะว่าขากลับเราจะไม่กลับทางนี้แล้วล่ะครับร้านขายของซีวีเนียหรือของที่ระลึกของที่นี่ก็จะแตกต่างกันจากที่อื่นที่ผมจะพาท่านไปดูแต่ก่อนที่ท่านจะเห็นนั้นผมอยากให้ท่านได้เห็นข้อมูลนิดหนึ่งว่าชื่อ Zion National Park นี้ถูกตั้งชื่อเมื่อปี 2462 นะครับ 2462 เราเทียบกับประเทศไทยก็น่าจะ100 ปีแล้วก่อนการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 ที่ผมต้องเทียบทุกครั้งเพื่อให้เห็นถึงพัฒนาการของรัฐการเติบโตของประเทศไทยกับการเติบโตของอเมริกาในเวลา 2462 อยู่ในสมัยรัชกาลที่ 5 ที่ 6 นั้นเนี่ยเรายังไม่มีการออกกฎหมายเป็นเรื่องเป็นราวนะครับแต่ในปี 2462 นั้นสภาคองเกรสของอเมริกาได้ลงมติให้ตั้งชื่อเปิดเป็นอุทยานแห่งชาติZion National Park แล้วเดิมนั้นชื่อโมคุนทาเวบน่าจะเป็นภาษาอินเดียแดงคงจะเรียกยากพอสมควรแล้วต่อมาเขาก็มาเปลี่ยนชื่อเป็นไซออนนี่เป็นภาษาฮิบรูโบราณนะครับแปลว่าผู้อพยพหรือสวรรค์หรือที่เรารู้จักกันในเรื่องของไซออนิสต์คือลัทธิฟื้นชาติของชาวยิวนะครับที่เป็นประเด็นอยู่ในตะวันออกกลางวันนี้ดังนั้นตรงจุดนี้เองที่ผมจะพาท่านไปดูและเพื่อให้ท่านเห็นสภาพเมืองเล็กๆนะครับในหุบเขาแน่นอนครับพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ที่นี่เขาก็ขายสินค้าทำการค้าที่จากทรัพยากรของที่นี่เป็นร้านขายเครื่องซีวิเนียร์ที่ดูจะแปลกกว่าที่อื่นคือเป็นซีวิเนียร์ที่เป็นธรรมชาติเสียงฟ้าร้องในหุบเขาดูน่ากลัวเมื่อสลับกับฟ้าแลบและฟ้าผ่าอย่างเสียงที่ท่านได้ยินนี่นะครับแต่ว่าความงดงามหรือแรงจูงใจนั้นก็ทำให้นักท่องเที่ยวพร้อมที่จะเสี่ยงนี่คือกองหินสีนะครับจะสีสวยงามเหมือนลูกกวาดเลยทีเดียวแล้วก็อยู่ในราคาแบบช่างกิโลขายนะครับไม่ใช่ขายเป็นก้อนสำหรับคนที่มาใหม่ๆก็จะตื่นตาตื่นใจทีเดียวนะครับแล้วยังมีสินค้าที่ขายเป็นหินเขี้ยวหนุมาน
ที่เราไม่รู้ว่าสภาพข้างในเป็นยังไงเป็นก้อนหิน และเขาจะผ่าพอซื้อตกลงซื้อแล้วก็ผ่า บางคนก็ได้ความสวยงามของหินเขี้ยวหนุมานจำนวนมาก ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ดวง อันไหนเขี้ยวน้ำมันอ่ะอันนี้เขียวอ่ะ ไม่ใช่ครับ อันนี้เป็นสัญลักษณ์นะครับ การชั่งกิโลขายวางกิโลไว้เลยครับ แต่ว่าใครจะสำหรับผมเองนั้นไม่ซื้อนะครับ เพราะว่าเป็นภาระในการขนย้ายเหลือเกิน หินสีเหล่านี้ น้ำเงิน มีทั้งก้อนเล็กก้อนใหญ่ ทอง นะครับ อ่ะคุณจะเอาตรงนี้ใช่ไหม นี่ครับ มากมายทีเดียวที่ค้าขายนะครับ เราจะพาไปดูหินเขี้ยวหนุมานที่เขาขายเป็นก้อน เองดูเอาเองเปิดดูข้างในเอาเอง นี่แหละครับ พวกเนี้ยเองดวงนั่นแหละ เนี่ยก้อนละ15 เหรียญครับ นี่ข้างในเนี่ยแล้วแต่ อ่า ก้อนเล็กก้อนใหญ่ ท่านเห็นนะครับก้อนละ15 เหรียญ 15คืออันใหญ่ถ้าอันเล็กเนี่ย10 ถ้า เหรียญ 15 อันใหญ่อันเล็กไหน10 เหรียญอยู่นี่15เหรียญ 15 เหรียญ เสียงดวงเอาข้างในจะได้อะไร พอเราซื้อหินเหล่านี้อันนี้ถูกหน่อยนะครับ10 เหรียญก้อนเล็ก นี่มาบด เขาก็จะ มารัดด้วย ทำการเปิดนี่แหละครับที่เราว่าข้างในเป็นหินเขี้ยวหนุมานที่เราเรียกว่าเขี้ยวหนุมานแต่ที่นี่เขาไม่ได้เรียกอย่างนั้นแล้วครับ เนี่ยเครื่องเปิดเขาเนี่ย เนี่ยเขาชื่อเขาอยู่ตรงนี้แหละครับนี่ ซื้อไปอ่ะ อาจารย์ นี่แหละครับก้อนละ10 เหรียญนี่แหละครับ เครื่องเปิดเขาอาจารย์เนี่ย เนี่ย เครื่องเปิดไอ้เนี่ยไอ้นี่ต้องมาเป็นรัดๆกบออกมาเนี่ย พอซื้อมาแล้วนะครับ เอามาใส่เครื่องเนี้ย เขาจะใส่นี่ ใส่โซ่ใส่โซ่ แล้วก็มัด อ่า นะครับ แล้วก็ผ่า ผ่าแล้วก็แตกออกเหมือนอย่างที่ท่านเห็นนี่แหละครับ อันนั้นคือก้อนใหญ่ อ๋อ นะครับ นั่นคือก้อนใหญ่ แล้วแต่ดวงจะได้แบบนั้นหรือเปล่าเห็นไหม ผ่าออกมาแล้วก้อนเล็กๆจะเป็นอย่างนี้ครับ แต่ว่าถ้าซื้อแล้วก็เลือกไม่ได้นะครับ เหมือนผ่าแตงโมนะครับ แดงไม่แดงก็ต้องเอาละและนี่คือก้อนที่เขาผ่าออกมาแล้ว ที่เราเรียกว่าหินเขี้ยวหนุมานเห็นไหมอย่าง15 เหรียญ10 เหรียญอย่างนี้เป็นต้น รวมถึง5 เหรียญก็มีนะครับเล็กๆ ก็แล้วแต่จะได้ แต่ถ้าเป็นก้อนใหญ่ขนาดนี้ที่เห็นชัดเจนเลยก็คืออันนี้ครับที่เราซื้อขายกันราคาแพงๆที่เราเรียกว่าหินเขี้ยวหนุมานคืออย่างนี้นะครับ อันนี้หินแก้วทะเลทรายมีค่า ก็ได้รับความสนใจนะครับ เล่นชิปอะไรนะ อาจารย์พนัสเดินทางมาดูกำลังให้ความสนใจ ส่วนท่านจะมีข้อคิดยังไงเดี๋ยว ก่อนจะเดินทางออกไปเราจะคุยกันอีกทีนะครับ ไอ้แบบที่เขาเจียแล้วทำอะไรแล้วให้อยู่ข้างในอยู่ในห้อง เดี๋ยวเราจะพาท่านเข้าไปชมของที่ระลึกที่เขาจัดกันเป็นเรียบร้อยแล้วนะฮะดังนั้นหินเนี่ยมันจะมีสีอย่างนี้สีชมพูเลยใครที่ชอบพริ้งนะครับ จะมาแบบนี้ซื้อเป็นที่ระลึกไป นี่คือส่วนหนึ่งของธุรกิจจากทรัพยากรในเขต Zion National Park นะครับ ใช้ข้อมือ อันนี้เป็นหินเขี้ยวหนุมานเสี่ยงโชคที่ใหญ่ขึ้นนะครับ นี่คือข้อกระดาษ อันนี้ขายเป็นปอนด์แล้วครับ เลยใช่ไหม ปอนด์ละ10 เหรียญท่านลองนึกภาพนะครับ ก้อนใหญ่ๆอย่างนี้ หินหนักๆอย่างนี้ คงหลายสตางค์ทีเดียว ส่วนนินที่เราเรียกว่านินกันเนี่ยครับ ก้อนเบลเลอร์เลยนะครับ อันนี้ขายเป็นชิ้นครับโอ้ไม่ใช่สิ$6ต่อปอนด์ต้องชั่งน้ำหนักครับ ที่ผมบอกว่าเขาขายโดยชั่งน้ำหนักนะฮะเราจะเรียกว่าหินพวกนี้ว่าเป็นหินสีหรือหินแก้วนะครับ สีอันนี้ไม่ใช่ย้อมนะครับของจริง หินเหล่านี้ถูกนำมาประดิษฐ์มาเจียเป็นรูปลักษณะต่างๆ ตามจินตนาการเพื่อจะจูงใจให้
นักท่องเที่ยวได้ซื้อไปนักท่องเที่ยวบางคนสะสมหินนะครับ อันนี้เขาทำกระป๋องใส่เลยครับกระป๋องใส่เต็มนะฮะใส่เต็มเลยนี่ก็5 เหรียญครับขนาดกระป๋องยานะฮะดังนั้นการขายท่านจะเห็นนะครับนี่กลางแจ้งผมกำลังใช้เวลาก่อนที่ฝนจะตกหนักเก็บรายละเอียดด้านนอกก่อนที่จะเก็บรายละเอียดด้านในท่านจะเห็นนะฮะกระบะหินทั้งหมดพร้อมกิโลตั้งไม่ต้องบอกก็รู้ครับว่าเขาชั่งน้ำหนักขายบางอันก็ขายเป็นชิ้นอย่างหินอันนี้ใครๆเราจะเรียกว่าทับทิมก็ได้นะครับแต่ว่าเนื้อของมันอาจจะไม่ได้มีคุณค่าขนาดนั้นไม่ใช่ย้อมสีนะครับของจริงก้อนละ5 เหรียญครับอันนี้ผมให้ดูขนาดของก้อนกับฝ่ามือนะครับสำหรับคนที่สะสมหินก็ตื่นตาตื่นใจพอสมควรพอมาถึงสีอันนี้จะเรียกว่าสีอะไรเนาะสีแบบอัมพันธ์ผิดพลาดขออภัยนะครับผมไม่ใช่คนนิยมเพชรที่จะเรียกชื่อได้ถูกอันนี้ขายเป็นปอนด์ครับปอนด์ละ6 เหรียญถ้าจะเห็นความหลากหลายและตื่นตาตื่นใจของการวางหินสีที่เรารู้สึกเสมือนหนึ่งมันไม่มีคุณค่าเลยทีเดียวครับผมไปที่พม่าการขายพลอยในพม่ามีตลาดเช้านะครับเขาขายกันเป็นฉลอมลักษณะนี้ไม่ใช่ฉลอมครับใส่หลัวเลยครับต้องการเท่าไหร่ก็ซื้อกันไปท่านเห็นนะครับฝนกำลังไล่เรามาแล้วดังนั้นก่อนที่เราจะหมดเวลาเก็บภาพตรงนี้ก็จะมีเวลาอีกสักอึดใจหนึ่งครับเพราะฝนกำลังไล่เรามามากใกล้เข้ามาเต็มทีแล้วเราจะมีโอกาสได้เข้าไปเห็นความงดงามท่ามกลางสายฝนของ Zion National Park นะครับร้านไซออนตั้งชื่อเฉพาะเลยครับของขวัญของโลก Gift of the Earth การต้อนรับนักท่องเที่ยวของเจ้าของร้านซิวเนียร์คงจะขายมานานแล้วนะครับทำให้เขาจับยึดกลุ่มความรู้สึกความคิดของลูกค้าได้ว่าก้อนใหญ่เห็นถ้าจะเล่นไม่ไหวเพราะว่ามันหนักและขนยากเขาจึงจัดราคาให้มันย่อยและจูงใจให้มากที่สุดอย่างอันนี้ครับก้อนละ2 เหรียญ 50สำหรับนักนิยมสะสมหินซื้อแน่ๆแต่สูนัยไม่ซื้อนะครับไม่เพียงแต่ทำให้เพิ่มภาระในการแบกแต่เพิ่มภาระในการเก็บนี่มันยุ่งยากมากเราไม่ได้ปักหลักบ้านเรือนอยู่ที่นี่นี่ก็เหมือนกันครับเขาเก็บเศษหินเล็กๆที่เรียกว่าโอปอคล้ายๆโอปอเนี่ยนะครับสีฟ้าขวดหนึ่ง2 เหรียญ 50ครับตามคุณภาพของสีอันนี้สิครับเป็นแท่งหินพลังของซุปเปอร์แมนที่เกิดการจินตนาการขายกัน3 เหรียญ 50ดังนั้นความงดงามของหินทั้งหมดถูกแต่งเติมให้เป็นจินตนาการของนักท่องเที่ยวที่มีความต้องการหลากหลายเพื่อจะได้ซื้อสินค้าของเขาการประดิษฐ์ใช้หินเล็กๆมาทำเป็นรูปผีเสื้อมังกรหรือสัตว์ต่างๆในเทพนิยายก็แล้วแต่นะครับ
ก็แล้วแต่จะจินตนาการก็ทำให้ดึงดูดสตางค์ออกจากกระเป๋าของนักท่องเที่ยวได้ในหลายรูปแบบ พอเข้ามาในร้านแล้วนะครับเราจะเห็นว่าการจัดแสดงสินค้าเป็นและก็จัดตกแต่งขายนั้นดูจะปราณีตขึ้นละโดยเก็บหินหลากสีมาทำเป็นสายสร้อยสิ่งเหล่านี้เป็นของธรรมชาติแท้นะครับไม่ใช่อย่างที่เราเจอแถวแม่สอดหรือแม่สายนะครับที่เราซื้อหินสีต่างๆบางทีเขาชุบสีแต่นี่คือสิ่งที่เป็นธรรมชาติของที่นี่จริงๆครับจึงเป็นแหล่งจูงใจอันหนึ่งนะครับที่ทำให้คนมาเที่ยวไซออนอยากมาเป็นทางเลือกอื่นๆนอกจากดูความงามของธรรมชาติการตกแต่งร้านก็ดูอย่างเรียบง่ายแต่ว่าทุกอย่างเป็นผลผลิตจากธรรมชาติของหินสีทั้งสิ้นก้อนหินที่จัดทำใหม่มีการเจรไนจนกระทั่งมาเป็นต่างหูเล็กๆนะครับสายสร้อยว่ากันจริงๆแล้วสายสร้อยข้อมืออย่างนี้ก็ตกเส้นละ5 เหรียญถ้าเป็นสายสร้อยยาวหน่อยก็แน่นอนครับขนาดของราคาก็จะเพิ่มมากขึ้นครับหินสีต่างๆอ๋ออันนี้เห็นถ้าจะเรียนแบบเมืองไทยหรือเปล่าในหนังสติ๊กเนี่ย อาจารย์พนัสสนใจมากสนใจหนังสติ๊กนะฮะแล้วยังมีฟอสซิลอีกนะเนี่ยอันนี้ฟอสซิลครับฟอสซิลหอยโบราณนะครับ10 เหรียญเนี่ยครับนี่ครับพี่ครับเป็นฟอสซิลเป็นฟอสซิลเป็นซากหอยโบราณนะครับอันนี้เป็นเรื่องเป็นราวหน่อย15 เหรียญครับก่อนที่จะเข้าไปสู่จุดสวยงามที่สุดของไซออนเนเชอรัลพาร์คจำเป็นต้องแวะที่นี่ครับนี่คือฟอสซิลของหอยนะฮะฟอสซิลของหอยแต่สิ่งที่เรารู้สึกว่าน่าจะใช่ของจริงหรือเปล่าไม่ทราบเพราะธรรมดาไดโนเสาร์นี่มันใหญ่มากเลยครับไอ้นี่มันจะแค่ลูกไดโนเสาร์ก็ไม่น่าจะใช่นะพี่นะเหรนยังไม่ได้เลยนะน่าจะเป็นการจำลองมากกว่าผมว่านะครับขาย35 เหรียญนะครับอันนี้น่าจะเป็นภาพจำลองมากกว่าเพราะว่าวัดขนาดไดโนเสาร์ที่เล็กที่สุดมันก็ไม่น่าจะได้ขนาดนี้นะครับอันนี้ก็เป็นการประเมินไทแรนโนซอรัสไทแรนโนซอรัสแล้วมันจะเล็กขนาดนี้เชียวเหรอหัวเล็กที่สุดอาร์คิม This one is 9,000ไอ้นี่นะของจริงไอ้นี่ของจริงอ่ะกระดูกจริงของอันนี้เคปแบร์อ๋อนี่หมีถ้ำในของจริงอันนี้ 9,000 เหรียญเลยนะฮะอันนี้ของจริงก็ราคาก็บอกความจริงของสิ่งนะฮะส่วนหัวไดโนเสาร์เล็กๆอันนี้น่าจะทำเป็นที่ระลึกมากกว่า135 เหรียญเท่านั้นนะครับซากอันนี้แหละครับฟันเขี้ยวอันนี้ก็สงสัยจะประดิษฐ์เหมือนกันอันนี้เราก็มองอย่างวิเคราะห์นะครับเพราะ35 เหรียญเท่านั้นเองอันนี้ฟอสซิลนี้มีความหลากหลายมากนะครับโดยเฉพาะนี่หัวไดโนเสาร์นี่ครับนี่ท่านดูนี่นะครับหัวไดโนเสาร์ที่ทำจากหินอันนี้เราจินตนาการฮะ45 เหรียญก็แล้วแต่นะครับ
ความต้องการของมนุษย์นั้นก็ขึ้นอยู่กับจินตนาการ ดังนั้นสินค้าของไทยที่เราทำขาย เราก็ต้องให้ลูกค้าเกิดจินตนาการ แต่ว่าที่นี่เขาใช้วัสดุของจริงคือวัตถุดิบของจริงจากธรรมชาติ ส่วนจะประดิษฐ์เป็นอะไรนั้นก็เป็นจินตนาการอีกเรื่องหนึ่ง ดังนั้นมูลค่าของความเป็นวัตถุดิบของแท้ที่เป็นธรรมชาตินั้นก็มีมูลค่าอยู่แล้วนะครับ แต่มันมีมากมายเสียจนจัดทำมาขายได้หลากหลายทีเดียวครับความมีเสน่ห์ของอุทยานแห่งชาติโดยเฉพาะที่ไซออนและอีกหลายแห่งนอกจากมีของที่ระลึกแล้วก็จะต้องสร้างมูลค่าเพิ่มด้วยการพูดถึงเรื่องราวประวัติศาสตร์ของชุมชนนะครับอย่างกรณีนี้ก็มีหนังสือรวบรวมเรื่องราวการประกาศอิสรภาพนะครับของไซออนไกด์การท่องเที่ยวใช้ชื่อว่า The Independent นะครับพูดถึงเรื่องราวของไซออนข้างในก็จะมีเรื่องราวมีประวัติมีแหล่งท่องเที่ยวนะครับนี่คือการสร้างมูลค่าเพิ่มของไซออนครับอ่านได้มีงานประเพณีประจำปีด้วยใช่มีงานประเพณีนะที่นี่เขาก็จะจัดก็ทำให้นักท่องเที่ยวได้รู้เรื่องราวและเกิดความพึงพอใจลงไปเอาหน่อยดูเหมือนบรรยากาศการเดินทางครั้งนี้จะเหน็บแนมพรรคพลังประชารัฐมากนะครับมีกล้วยนำหน้าไปตลอดทางนี่เป็นผลจากการพักแล้วก็ ก็ครับเพื่อไม่ให้มีการถากถางกันในทางการเมืองว่าแจกกล้วยนะครับแล้วก็พาท่านเข้าสู่จุดสำคัญของไซออนโอกาสเดินทางเข้ามาในไซออนในบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนเช่นนี้น่าจะถือเป็นโอกาสดีนะครับเพราะว่าฝนไม่ได้ตกง่ายๆในพื้นที่นี้ส่วนใหญ่เรามักจะมาเจอในฤดูร้อนหรือฤดูหนาวที่มีหิมะโปรยปลายแต่วันนี้เป็นบรรยากาศของฝนโปรยปลายแทนเสมือนหนึ่งว่าพระพิรุณหรือเทพได้ต้อนรับเรานี่คือจินตนาการของคนเชื่อในศาสนาพราหมณ์นะครับอย่าลืมว่าไซออนก็หมายถึงสวรรค์ในภาษาฮิบรูโบราณดังนั้นวันนี้เราจะได้ชมไซออนท่ามกลางสายฝนถ้าเรามาในเวลาของแสงแดดที่สดใสนะครับเราจะเห็นสีของภูเขาที่แตกต่างกันไปในแต่ละส่วนแต่วันนี้ไม่ว่าจะเป็นภูเขาลูกไหนสีเดียวกันหมดครับคือสีเทาเป็นสีที่สวรรค์จินตนาการให้เราเห็นเช่นนั้นจากสายฝนและเมฆหมอกที่ปกคลุมนะครับยิ่งเข้าใกล้สู่จุดศูนย์กลางของความงดงามของไซออนเนชั่นแนลพาร์คฝนก็เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆครับทัศนาจรครั้งนี้จึงเป็นการชมผ่านกระจกรถเท่านั้นนะครับเพราะเราไม่สามารถจะเดินออกข้างนอกได้และได้รับคำเตือนจากเจ้าของร้านว่า
การเดินทางครั้งนี้ห้ามไปอยู่ใกล้แหล่งน้ำลำธารเพราะอาจจะเกิดน้ำท่วมใหญ่ขึ้นในทันทีทันใดแต่ด้วยความงดงามของธรรมชาติทำให้เราไม่ถอยหลังกลับนะครับยังเดินหน้าต่อไปครับรถข้างหน้าเป็นรถนำนักท่องเที่ยวที่ซื้อบริการนะครับเราคิดว่าปลอดภัยคือตามหลังรถใหญ่ไปเลยท่านเห็นนะครับมีรถพ่วงเป็น2 ตอนไม่ใช่เฉพาะเราเท่านั้นนะครับที่ด้านด้นไปชมความงามนักท่องเที่ยวแม้แต่ชาวอเมริกันเองก็ยืนยันที่จะไปพบกับความงามในไซออน National Park ความงดงามของธรรมชาตินะครับท้าทายให้เราตากสายฝนเพื่อจะดูสายน้ำตกที่เป็นตลอดทางของเขาของอุทยานแห่งชาติไซออน National Park ครับเราเก็บภาพสายน้ำตกจากยอดเขาตลอดทางของไซออน National Park แม้ว่าจะมีหมอกทึบปกคลุมความงดงามนี้ก็สามารถส่งกระจายความงดงามมาสู่สายตานักท่องเที่ยวได้ครับตามภาพที่ท่านเห็นนี่ลงทุนยืนกันกลางฝนเลยนะครับ กดเลยกดเลย ความหลงไหลในธรรมชาติที่ผมกำลังถ่ายทำนี้อาจจะไม่ได้ถ่ายตัวเองนะครับนั่นแหละครับสิ่งที่มนุษย์หลงไหลยืนตากฝนเก็บภาพน้ำตกของขุนเขาในไซออน National Park ครับเรายังเดินทางต่อไปนะครับในภาวะของสายฝนโปรยปลายเรายังเดินทางต่อไปท่านจะเห็นว่าจุดที่เราเห็นจากน้ำตกยอดเขานั้นเรากำลังจะเดินทางสู่ยอดเขาที่เป็นต้นทางของน้ำตกนี่คือการทดแทนในฤดูฝนที่จะมีสายน้ำตกมากกว่าปกตินะครับเราพยายามเข้าไปจุดที่ใกล้ที่สุดของสายน้ำตกนะครับที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี่คือเสน่ห์ของฤดูฝนของไซออน National Park ที่เกิดปรากฏการณ์ทางธรรมชาติน้ำฝนที่หลั่งลงมานั้นทำให้เกิดกระแสน้ำตกตลอดแนวจริงๆและนี่คือความงดงามที่ทดแทนในฤดูหนาวหรือฤดูร้อนทั่วไปที่เราเห็นนะครับสายน้ำตกเหล่านี้ได้ดึงดูดนักท่องเที่ยวยอมตากฝนนะครับเข้ามาถ่ายทำกันอย่างชนิดที่เรียกว่าไม่กลัวเปียกเลยทีเดียวทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาของสองข้างทางจะมีสายน้ำตกเหล่านี้ชดเชยความครึ้มที่เปียกฝนนะครับธรรมดาเราจะเห็นสีสันของภูเขาที่แตกต่างกันแต่วันนี้เราได้เห็นสายน้ำตกแทนครับตลอดเส้นทางเส้นทางนี้กำลังจะผ่านเข้าอุโมงค์เพื่อตัดไปอีกเมืองหนึ่งนะครับเราจะชมความงามในรถโดยลงออกได้ลำบากนะครับนักท่องเที่ยวทุกคนก็อาศัยการชมผ่านมองผ่านกระจกรถท่ามกลางสายฝนโปรยปลายสายฝนได้ทำให้
รถติดไม่ต่างจากกรุงเทพนะครับบางคนก็ตัดสินใจเลี้ยวกลับแต่เรายังจะเดินทางด้านด้นต่อไปนี่คือรถติดรอเข้าอุโมงค์น่าจะมีปัญหาเรื่องเส้นทางเรื่องความปลอดภัยจึงต้องดำเนินการคอยรถเริ่มขยับนะครับก่อนที่จะเข้าอุโมงค์ท่านจะเห็นตลอดทางมีน้ำตกตลอดทางจุดไกลนั้นก็อีกเส้นหนึ่งนะครับที่เป็นเส้นใหญ่ของน้ำตกที่ไหลลงมาจากยอดเขารถต้องเคลื่อนไปช้าๆข้างหน้าน่าจะมีเจ้าหน้าที่ในการควบคุมนะครับเรื่องความปลอดภัยในสถานที่ต่างๆในสหรัฐอเมริกานั้นเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะซีเรียสนะครับผมก็ไม่อยากจะบอกว่าเป็นเรื่องความรับผิดชอบของเจ้าหน้าที่ส่วนหนึ่งอาจจะเกิดจากจิตสำนึกพอออกจากอุทยานแห่งชาติไซออนลอดอุโมงค์ปั๊บฝนไม่มีแล้วครับบรรยากาศทัศนียภาพที่สวยงามในไซออนซึ่งหายากมากคือถ่ายทำตอนฝนตกเพราะโอกาสที่เจอฝนตกในขณะที่เราเดินทางไปเที่ยวและก็มีความเสี่ยงมากวันนี้ก็ได้ถ่ายภาพมาให้ท่านเห็นนะครับว่าอุทยานไซออนนั้นมีความงดงามอย่างไรโดยเฉพาะในวันที่ฝนกระหน่ำลงมาซึ่งผมเคยมาที่ไซออนหลายทีนะครับแต่ไม่เคยเจอบรรยากาศฝนตกสักทีก็เลยถือว่าเป็นโอกาสพิเศษจริงๆแต่พอออกจากไซออนมาลอดอุโมงค์จบไม่มีฝนแล้วครับ ก็ผมจะนำพาท่านไปดูไบรท์แคนยอนแต่ว่าต้องรอแรมหน่อยครับไปรอบนี้กับท่านพนัสทัศนียานนท์ก็คงตะเวนยาวไกลเหมือนกันแล้วพบกันใหม่นะครับในรายการท่องเที่ยวประชาธิปไตยไปกับสส.สุนัยอย่าลืมช่วยกดไลค์นะครับขอบคุณมากครับ